หยุดซื้อฮาร์ดดิสก์แพงๆได้แล้ว ฟังนะ วันนี้คุณใช้เงินแค่พอๆกับซื้อช็อกโกแลตแท่งเดียว แต่ได้ Super SSD ความจุมหาศาล 16 เทราไบต์ไปครอง เรื่องมีอยู่ว่าล็อตนี้เป็นสินค้าเกรดส่งออกตะวันออกกลาง แต่ติดปัญหาที่ท่าเรือกระทันหัน โรงงานเลยยอมเทขายขาดทุน ย้ำราคาหน้าโรงงาน นี่ไม่ใช่ Flash Drive Gigabyte นะ แต่มันคือ SSD พกพาที่รองรับ PCIe และ NVMe ความเร็วปรี๊ด 1,000 เมกะไบต์ต่อวินาที ช่องเสียบ Type C เสียบปุ๊บติดปั๊บทั้งกล่อง iPad มือถือหรือโน้ตบุ๊กโอนไฟล์หนัง 2 ชั่วโมงเสร็จใน 3 นาที คุณฟังไม่ผิดหรอกชิปแท้ไม่ร้อนทนทานสุดๆ ตอนนี้เหลือแค่ 50 ตัวสุดท้ายเท่านั้นหมดแล้วหมดเลย เรากล้ารับประกัน 10 ปีเต็ม ให้ลองใช้ฟรีไปเลย กดตะกร้าด่วนก่อนของจะหมด